หัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการร่างกราฟนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการร่างกราฟนะครับเราก็จะมาแนะนำเรื่องของเส้นกำกับก่อนนะครับเส้นกำกับที่เราจะแนะนำจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือเป็น vertical asymptote นะครับก็เป็นเส้นกำกับในแนวตั้งนะครับนิยามของเส้นกำกับนะครับเส้นกำกับคือเส้นที่ใช้บอกทิศทางของกราฟนะครับทีนี้เส้นกำกับในแนวตั้งจะมีรูปฟอร์มเป็นฟอร์มแบบนี้นะครับก็คือ x จะเท่ากับ c แล้วเราจะเรียกว่าเส้นนี้เป็นเส้นกำกับในแนวตั้งนะครับเมื่อเกิด condition อย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้นะครับก็คือว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้4ทางด้านลบเนี่ยเท่ากับ infinity หรือจะเท่ากับลบ infinity ก็ได้นะครับแล้วก็ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้4ทางด้านบวกจะเท่ากับ infinity หรือลบ infinity ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบ่ง condition ออกเป็นอันย่อยๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด4 condition ด้วยกันก็คือ x เข้าใกล้ c ทางด้านลบเป็น infinite 1อันหรือลบ infinite นะครับอันนี้ก็2เงื่อนไขไปแล้วนะครับอันล่างก็อีก2เงื่อนไขอย่างกราฟรูปนี้นะครับก็จะมีเส้นกำกับอยู่2เส้นด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเส้นที่1แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเส้นที่2นะครับผมก็ตั้งชื่อจุดนิดนึงนะครับว่าจุดตรงนี้ก็คือเป็นจุด C1 กับจุด C2 นะครับดังนั้นบริเวณตรงนี้ถามว่าสอดคล้องกับเงื่อนไขอันไหนก็คือสอดคล้องกับเงื่อนไขลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c1 ทางด้านลบนะครับมีค่าเท่ากับ infinity เพราะว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้สอดคล้องกับเงื่อนไขไหนก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c1 ทางด้านบวกมีค่าเท่ากับลบ infinity นะครับทีนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นที่x เท่ากับ c2 ตรงนี้นะครับมาดูเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขบริเวณตรงนี้นะครับก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c2 ทางด้านบวกมีค่าเท่ากับ infinity เพราะว่ากราฟมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือบริเวณตรงนี้ก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c2 ทางด้านลบมีค่าเท่ากับลบ infinity อย่างที่ผมพูดไปนะครับก็คือว่าขอแค่สอดคล้องสักเงื่อนไขหนึ่งจริงๆแล้วมีแค่เงื่อนไขอันนี้อันเดียวก็ได้นะครับเราก็จะได้เส้นกำกับทันทีนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเส้นกำกับในแนวตั้งนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นเส้นกำกับในแนวนอนนะครับเขาบอกว่า y เท่ากับ b เนี่ยจะกลายเป็นเส้นกำกับในแนวนอนเมื่อลิมิตของ f(x) เท่ากับ b เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity หรือว่าลิมิตของ f(x) จะเท่ากับ b เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะครับคือขอแค่สอดคล้องกับเงื่อนไขสักอันหนึ่งเราก็จะได้เส้นกำกับในแนวนอนทันทีนะครับก็อย่างกราฟรูปนี้นะครับ b ของเราก็คืออยู่แนวนี้นั่นเองนะครับตามแนวของเส้นประเราจะเห็นได้ว่า y เท่ากับ b เนี่ยก็คือเส้นประตรงนี้เนี่ยนะครับกำกับกราฟทั้งทางด้านซ้ายมือกับทางด้านขวามือเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับฟังก์ชันตัวตรงนี้นะครับมันก็จะสอดคล้องเงื่อนไขว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity เนี่ยมีค่าเท่ากับ b แล้วก็ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ก็มีค่าเท่ากับ b เหมือนกันนะครับส่วนกราฟอีกอันหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันสอดคล้องแค่ทางด้านขวามืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นกราฟทางด้านซ้ายมือไม่มีรูปร่างนะครับอาจจะอยู่นอกโดเมนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีรูปร่างให้เราพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นแนว B อยู่ที่ตรงนี้นะครับโดยที่ถามว่าสอดคล้องกับเงื่อนไขไหนก็คือสอดคล้องเงื่อนไขลิมิตของ f(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ infinity จะมีค่าเท่ากับ b นะครับอันนี้สอดคล้องแค่เงื่อนไขเดียวนะทีนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการร่างกราฟนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาร่างกราฟตัวนี้กันนะครับฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่สำคัญนะครับมีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็น logistic curve นะlogistic curve รูปฟอร์มจะหน้าตาแบบนี้นะครับ a b k เป็นค่าคงที่บวกนะครับเพราะฉะนั้นก็พวกนี้เป็นค่าคงที่นะครับตัวแปรมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็คือตัว t ถามว่า logistic curve ทำไมมันถึงสำคัญนะครับ logistic curve เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการจำลองของการเพิ่มจำนวนประชากรนะครับเมื่อแฟกเตอร์ทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมีจำนวนอยู่จำกัดอย่างเช่นมีพื้นที่จำกัดมีอาหารจำกัดลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะศึกษาว่าโอเคถ้าในสภาวะแวดล้อมหรือในสภาวะปิดอย่างเงี้ยนะครับจำนวนประชากรมันจะเพิ่มไปในลักษณะแบบไหนนะก็อาจจะเจอในแง่ของมลพิษบ้างหรือว่าอย่างที่เคยพูดไปนะครับว่าสัตว์จะเพิ่มจำนวนยังไงนะครับที่อยู่ในเกาะแล้วก็หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของโรคระบาดเองก็เช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้เริ่มต้นของการร่างกราฟนะครับเราก็จะมาหาโดเมนก่อนถามว่าไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับมีจุดไหนบ้างที่ไม่อยู่ในโดเมนก็มาเล็งที่ตัวส่วนนะครับที่ตัวส่วนตรงนี้เนี่ยถามว่าส่วนเป็นศูนย์ได้ไหมส่วนของเราเนี่ยมันก็คือ1บวกกับ a คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ b k แล้วก็ t ตัวแปรของเราคือตัว t ตัวเดียวนะครับทีนี้ถามว่าไอ้เจ้าก้อนตรงนี้เป็นศูนย์ได้ไหม1เป็นเลขบวก a ก็เป็นบวก e ยกกำลังไม่ว่าจะยกกำลังอะไรก็ตามยังไงก็บวกแน่ๆถูกไหมครับดังนั้นบวกเลขบวกบวกกับค่าบวกคูณกับค่าบวกยังไงก้อนนี้ก็เป็นเลขบวกชัวร์100%ไม่มีทางติดลบหรือไม่มีทางแม้กระทั่งจะเป็นศูนย์ได้เด็ดขาดนะครับดังนั้นโดเมนของฟังก์ชันตัวนี้นะครับก็คือเป็นเซตของจำนวนจริงแต่เนื่องจากว่ากราฟอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการจำลองนะครับตัว t ตรงนี้แทนเวลาดังนั้นเวลาจะไม่ติดลบนะครับดังนั้นโดเมนของเราก็เลยหดเหลือแค่ว่า t ของเราจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เท่านั้นนะครับสเต็ปที่2ก็คือหาจุดตัดแกนก็จะมีจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y นะครับถ้าหาจุดตัดแกน x ก็คือเซตให้ qt มีค่าเท่ากับ0แต่ถามว่า qt เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ0ได้ไหม qt จะเท่ากับ0ได้เมื่อ b เป็น0เท่านั้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า b เนี่ยเขาให้มาว่า b เนี่ยเป็นเลขบวกดังนั้นนั่นหมายความว่า b ไม่มีทางเป็น0เด็ดขาดนะครับดังนั้นจุดตัดแกน x ก็เลยไม่มีนะครับทีนี้มาหาจุดตัดแกน y นะครับจุดตัดแกน y เราก็จะให้ t เป็น0นะครับซึ่งถ้า t เป็น0เราก็จะได้ q 0นะครับเท่ากับ b ส่วนด้วย1บวกกับ a นะครับก้อนตรงนี้จะกลายเป็น1นะครับนั้นเราจะได้จุดตัดแกน y เป็น b ส่วนด้วย1บวก a นะครับทีนี้เส้นกำกับแนวตั้งถามว่ามีไหมก็เนื่องจากว่าไอ้เจ้าก้อนข้างล่างเนี่ยยังไงก็บวกนะครับเพราะฉะนั้นโดเมนมันเต็มไปแล้วเส้นกำกับแนวตั้งก็เลยไม่มีนะครับทีนี้เส้นกำกับแนวนอนล่ะจะเป็นเส้นอะไรนะครับเราก็ทำการ take limit เข้าสู่ infinity นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรา take limit เข้าสู่ infinity ทดไว้ตรงนี้นะครับลิมิตของ b ส่วนด้วย1บวก a e ยกกำลังลบ b kt นะครับเมื่อ t เข้าใกล้ infinity ไอ้เจ้าก้อนนี้ทั้งก้อนก็จะลู่เข้าสู่0ถูกไหมครับดังนั้นเราก็จะได้เท่ากับ b ส่วนด้วย1บวกกับ0ซึ่งก็คือ b นั่นเองนะครับดังนั้นเส้นกำกับแนวนอนก็เลยได้ออกมาเป็น y เท่ากับ b ตามนี้นะครับแต่ถามว่าเราต้องเทคลิมิตเข้าใกล้ลบ infinity หรือเปล่าก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าโดเมนของเราเนี่ยมันไม่ได้ไปครอบคลุมถึงทางด้านลบนะครับดังนั้นเราไม่ต้องเทคลิมิตเข้าใกล้ลบ infinity นะครับทีนี้เราก็มาดูจุดสูงสุดต่ำสุดเว้าบนเว้าล่างว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ทำการดิฟนะครับปรากฏได้อนุพันธ์ออกมาตามนี้นะครับพยายามหาจุดวิกฤตนะครับซึ่งถามว่าไอ้เจ้าก้อนนี้จะเป็นศูนย์หรืออนุพันธ์ไม่มีค่าได้ไหมนะครับอย่างที่เราคุยกันนะครับว่าไอ้เจ้าก้อนนี้ยังไงก็บวกไม่มีทางติดลบเพราะฉะนั้นตัวส่วนเนี่ยยังไงก็มีค่าแน่นอนนะครับดังนั้นอนุพันธ์มีค่าหมดทุกจุดแน่นอนทีนี้คำถามถัดมาครับแล้วอนุพันธ์เป็นศูนย์ได้ไหมเรามาดูกันทีละก้อนนะครับโจทย์เขาให้ว่า a b k เป็นเลขบวกดังนั้นพวกนี้มีค่าเป็นบวกแน่นอนนะครับไม่เป็นศูนย์ด้วย exponential ตัวตรงนี้ก็เป็นบวกแน่นอนเหมือนกันนะครับเพราะ exponential function ไม่มีทางแตะศูนย์เด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าทั้งก้อนนี้บวกแน่นอนส่วนตัวส่วนเนี่ยนะครับบวกแน่ๆนะครับเพราะว่ามันยกกำลังสองนั่นหมายความว่า q prime เนี่ยนะครับเป็นบวกแท้แน่นอน 100% นะครับไม่ว่า t จะเป็นอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกได้ว่าโอเคฟังก์ชัน q เป็นฟังก์ชันเพิ่มอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็เลยได้ข้อสรุปอันนี้มาดังนั้นถ้า q เป็นฟังก์ชันเพิ่มอยู่ตลอดเวลาเราก็จะไม่มีจุดสูงสุดแล้วก็จะไม่มีจุดต่ำสุดนะครับเพราะว่ามันพุ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูความว้าวกันครับความว้าวเราก็ทำการดิฟอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราดิฟออกมาได้ก้อนนี้ออกมานะครับก็หาจุดที่อนุพันธ์อันดับที่2เป็น0หรือไม่มีค่านะครับทีนี้อย่างที่คุยกันไว้นะครับว่าตัวส่วนเนี่ยมันไม่มีทางเป็น0เด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับที่2มีค่าแน่นอนนะครับมีค่าแน่ๆทีนี้แล้วอนุพันธ์อันดับที่2มันจะเป็น0เมื่อไหร่ลองดูเหมือนเดิมนะครับก้อนตรงนี้ a b k เขาบอกว่าเป็นเลขบวกดังนั้นก้อนตรงนี้คูณกันยังไงก็บวกนะครับ
ตัวนี้เป็น exponential function ยังไงก็บวกดังนั้นถ้าอนุพันธ์อันดับที่2มันจะเป็น0มันจะขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าก้อนข้างหลังตรงนี้นะครับดังนั้นถ้า q double prime t นะครับจะเท่ากับ0ก็ต่อเมื่อ-1บวกกับ a e ยกกำลังลบ b k t นะครับจะต้องเท่ากับ0หรือก็คือว่าa คูณอยู่กับ e ยกกำลัง b k t นะครับจะต้องเท่ากับ1 a ก็จะต้องเท่ากับ e ยกกำลัง b k t นะครับเทคล็อกทั้งสองข้างนะครับก็จะได้กลายเป็น b k t เท่ากับล็อกของ a หรือ t จะเท่ากับล็อกของ a ส่วนด้วย b คูณอยู่กับ k แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้จุดตรงนี้มานะครับซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเว้านะครับทำลักษณะเดิมนะครับก็คือว่ามี t เท่ากับล็อกของ a ส่วนด้วย bk นะครับผมก็ทำการเทสนะครับเช็คว่าไอ้เจ้าเครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับที่2เนี่ยทางด้านซ้ายมือของไอ้เจ้าจุดที่หามาเนี่ยกับทางด้านขวามือของจุดที่หามามันมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับซึ่งก็ทำการเทสนะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับของไอ้เจ้าจุดตัวนี้นะครับอนุพันธ์อันดับที่2เนี่ยมันเป็นบวกแต่ทางด้านขวามือนะครับอนุพันธ์อันดับที่2เนี่ยมันเป็นลบเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าจุดตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนเว้านะครับงั้นตอนนี้เรามีข้อมูลหลากหลายมากมายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองดูรูปร่างของกราฟนะครับเราก็ดู Q prime นะครับ Q prime เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับว่าQ prime ยังไงก็บวกนะครับไม่ว่ามันจะอยู่ช่วงไหนยังไงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นรูปร่างของกราฟเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มแบบเว้าบนนะครับซีกซ้ายมือเป็นฟังก์ชันเพิ่มแบบเว้าบนเพราะฉะนั้นกราฟก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนซีกขวาก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มแบบเว้าล่างนะครับก็จะกลายเป็นกราฟลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นส่วนพวกนี้นะครับมาประติดประต่อกันก็พอเอาชิ้นส่วนมาประกอบกันนะครับเมื่อกี้เรามีจุดตัดเราบอกว่าเป็น b ส่วนด้วย1บวก a นะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนเว้าอยู่ตรงนี้นะครับเป็นล็อก a ส่วนด้วย bk นะครับทางซีกซ้ายเป็นฟังก์ชันเพิ่มแบบเว้าบนนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับส่วนซีกขวาเป็นฟังก์ชันเพิ่มแบบเว้าล่างโดยที่มีเส้นกำกับก็คือเส้นปะแนวบนนะครับดังนั้นมันก็เลียดเข้าหาเส้นกำกับนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้กราฟลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับกราฟโลจิสติกเคอร์ฟนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นกราฟแบบ S curve นะครับก็คือเคอร์ฟของมันเนี่ยนะครับเส้นโค้งของมันเนี่ยจะเป็นรูปทรงตัว S นะครับเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าพูดในเรื่องของผมยกตัวอย่างเช่นว่าเรื่องโรคระบาดอย่างเงี้ยนะครับกราฟอันนี้จะสามารถ represent จำนวนคนติดเชื้อได้ดีนะครับเพราะว่ามัน behavior ของกราฟเนี่ยมันเป็นไปในแบบเดียวกันกับ behavior ของเรื่องโรคระบาดเลยนะครับก็คือแรกๆเนี่ยมีคนติดน้อยแต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะเริ่มติดเร็วขึ้นนะครับแล้วพอผ่านจุดอันนึงไปเนี่ยมันจะเริ่มติดช้าลงคืออัตราการแพร่มันจะเริ่มลดลงนะครับแต่ว่าแน่นอนครับจำนวนคนไข้สะสมยังไงมันก็เพิ่มขึ้นถูกไหมครับเขาจะใช้ logistic curve อันนี้ครับrepresent จำนวนคนไข้สะสมนะครับก็สรุปสเต็ปนะครับสำหรับการร่างกราฟสเต็ปแรกก็คือว่า1นะครับก็หาโดเมนก่อนสเต็ปที่2หาจุดตัดนะครับสเต็ปที่3หาเส้นกำกับแนวตั้งกับแนวนอนนะครับสเต็ปที่4 5 6เนี่ยผมมักจะทำรวบกันนะครับก็คือหาอนุพันธ์อันดับที่1หาอนุพันธ์อันดับที่2นะครับแล้วก็หาจุดวิกฤตสูงสุดต่ำสุดจุดเปลี่ยนเว้านะครับแล้วก็เราจะเห็นรูปร่างของกราฟในแต่ละช่วงแล้วก็พอสุดท้ายนะครับพอเราได้รูปร่างของกราฟมาเราก็จะเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมาประติดประต่อให้ข้อมูลทุกอันมันต้องสอดคล้องกันนะครับก็คือเป็นสเต็ปที่7เราก็จะได้กราฟออกมานะครับ